คุณผู้ชมครับเวลาเราไปงานแต่งงานหรือดูฉากแต่งงานในหนังโรแมนติกเนาะแสงสวยๆดอกไม้เต็มไปหมดคุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเจ้าบ่าวถึงต้องยืนอยู่ฝั่งขวาแล้วเจ้าสาวต้องยืนอยู่ฝั่งซ้ายเสมอจริงด้วยแทบทุกงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะงานในโบสถ์งานในสวนหรือแม้แต่ในโรงแรม เจ้าสาวจะอยู่ซ้ายมือของเจ้าบ่าวตลอดเลยหรือว่ามันเป็นเรื่องของมุมกล้องมุมหน้าเป๊ะอะไรแบบนั้นแบบผู้หญิงส่วนใหญ่อาจจะมั่นใจหน้าฝั่งซ้ายของตัวเองนี่เป้า ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับนึกว่าเป็นเรื่องของความสวยงามสุนทรียศาสตร์หรือหลักห่วงจุ้ยอะไรแบบนั้นแต่คุณผู้ชมครับเบื้องหลังภาพอันแสนหวานโรแมนติกชวนฝันที่เราเห็นเนี่ยต้นกำเนิดของมันกลับดาร์กมากดาร์กจนหน้าขนลุกเลยแหละครับดาร์กขนาดไหนคะร้ายแรงระดับไหนเนี่ยระดับที่มีเลือดตกยางออกมีการลักพาตัวและการเตรียมพร้อมชักดาบฟาดฟันกันกลางงานแต่งเลยแหละครับฮะนี่เรากำลังพูดถึงงานแต่งงานหรือหนังแอคชั่นพีเรียดเนี่ยคุณผู้ชมคะวันนี้เตรียมตัวช็อกได้เลยนะคะเพราะเรื่องราวความโรแมนติกที่คุณเคยรู้มันอาจจะเป็นแค่ร่องรอยของสมรภูมิรบที่ถูกฉาบหน้าไว้ด้วยกลีบกุหลาบยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Zero to No Eraเอาล่ะครับคุณผู้ชมลองหลับตาแล้วลองจินตนาการย้อนเวลากลับไปในยุคกลาง Middle Ages แถบยุโรปเหนือยุคพวกเจอร์แมนิกหรือแองโกลแซกซอนน่วยเลยนะครับในยุคนั้นเนี่ยการแต่งงานไม่ได้เริ่มต้นจากการปัด Tinder เจอกันไปเดทดูหนังแล้วขอแต่งงานหวานแหววอ้าวแล้วเขาแต่งกันยังไงคะคลุมถุงชนเหรอคลุมถุงชนยังถือว่าซอฟต์เลยครับเพราะในยุคนั้นมันมีธรรมเนียมที่เรียกว่า marriage by capture หรือการแต่งงานด้วยการลักพาตัวคือถ้าผู้ชายถูกใจผู้หญิงคนไหนแต่ครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ยอมรับหรือผู้หญิงไม่เล่นด้วยสิ่งที่พวกเขาทำคือวางแผนไปดักฉุดผู้หญิงมาจากบ้านเลยครับโอ้โหนี่มันอาชญากรรมชัดๆเลยแล้วมันไปเกี่ยวกับการยืนซ้ายขวาในพิธีแต่งงานได้ยังไงล่ะคะเกี่ยวเต็มครับเพราะพอฉุดเขามาแล้วก็ต้องจัดพิธีแต่งงานเพื่อทำให้มันถูกต้องตามประเพณีของเขาใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือระหว่างที่ทำพิธีสาบานรักกันอยู่เนี่ยฝั่งครอบครัวของเจ้าสาวไม่ว่าจะพ่อพี่ชายหรือแม้กระทั่งอดีตคู่มั่นเขาไม่ยอมง่ายๆหรอกครับเขาอาจจะบุกเข้ามาพังงานแต่งพังแท่นบูชาเพื่อชิงตัวเจ้าสาวคืนได้ตลอดเวลาเลยอ๋อเริ่มเก็ตแล้วค่ะเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ถนัดขวาใช่ไหมคะถูกต้องครับนี่คือทฤษฎีที่นักมนุษยวิทยาเรียกว่า sword hand theory หรือทฤษฎีมือดาบเจ้าบ่าวจะต้องให้เจ้าสาวยืนอยู่ทางขวาของตัวเองเสมอเพื่อให้มือซ้ายเนี่ยคอยจับหรือพูดกันตามตรงก็คือล็อกตัวเจ้าสาวเอาไว้ไม่ให้หนีส่วนมือขวาที่เป็นแขนหลักในการต่อสู้จะได้ว่างและพร้อมชักดาบออกจากฝักเพื่อฟันพวกญาติๆหรือศัตรูที่พุ่งเข้ามาชิงตัวเจ้าสาวได้ทันทีเลยครับคุณพระคือปากก็ท่องคำสาบานผมจะรักและดูแลคุณตลอดไปแต่มือขวากำด้ามดาบแน่นพร้อมแทงทุกคนที่ขวางหน้าส่วนมือซ้ายก็จับแขนเจ้าสาวไว้แน่นๆนี่มันโรแมนติกแบบเลือดสาดชัดๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะใครจะไปคิดว่าระเบียบแถวสวยในงานแต่งมันคือยุทธวิธีทางการทหารในอดีตใช่ครับในเอกสารทางประวัติศาสตร์ระบุเลยว่ามันเป็นยุคที่เต็มไปด้วยความรุนแรงจริงๆเลยแล้วคุณรู้ไหมครับว่าในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานแบบนั้นเจ้าบ่าวสู้คนเดียวไม่ไหวหรอกครับเขาต้องการผู้ช่วยสิ่งนั้นนำไปสู่ที่มาของอีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญในงานแต่งงานนั่นก็คือ best man หรือเพื่อนเจ้าบ่าวนั่นเองครับปกติ best man ก็คือเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าวไม่ใช่หรอคะคอยถือแหวนคอยจัดปาร์ตี้สละโสดคอยกล่าวสปีชซึ้งๆหรือชงเหล้าเก่งๆในงาน after party อะไรงั้นบ่ะในยุคนี้คือแบบนั้นครับแต่ในอดีตคำว่า best ใน best man ไม่ได้แปลว่าเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับแต่หมายถึงนักดาบที่เก่งที่สุด the best swordsman ตั้งหากเลยนะครับเฮ้ยจริงดิหมายความว่า best man คือบอดี้การ์ดมันพระการนี้หรอคะเป๊ะเลยครับหน้าที่หลักของ best man สมัยนั้นคือ 1. เป็นกองกำลังหลักในการไปช่วยเจ้าบ่าวบุกชุดเจ้าสาวมาจากบ้าน 2. ในวันแต่งงานเบสแมนจะต้องยืนอยู่ข้างเจ้าบ่าวพร้อมอาวุธครบมือเพื่อเป็นแนวป้องกันแรกถ้ามีใครบุกเข้ามาชิงตัวและ 3. พีคสุดเลยนะครับหลังจากทำพิธีเสร็จส่งตัวเข้าหอเบสแมนจะต้องไปยืนเฝ้าหน้าประตูห้องหอด้วยเฝ้าไปทำไมก็เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าสาวหนีและป้องกันไม่ให้ครอบครัวเจ้าสาวมาตามตัวคืนจนกว่าจะข้ามคืนไปได้นั่นแหละครับ โอ้โหจากเพื่อนสนิทผู้แสนดีกลายเป็นนักเลงหัวไม้กับผู้สมรู้สมคิดซะงั้นฟังดูแล้วสมสารเจ้าสาวในยุคนั้นเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนฉันสงสัยนะคะแล้วไอ้ธรรมเนียมที่ผู้ชายอยู่ขวาผู้หญิงอยู่ซ้ายเนี่ยมันเป็นกฎสากลของทั้งโลกเลยไหมแบบงานแต่งจีนงานแต่งยิวหรืองานแต่งอิสลามเขาทำแบบนี้กันด้วยไหมคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม และคำตอบคือไม่เลยครับธรรมเนียมเจ้าบ่าวขวาเจ้าสาวซ้ายเนี่ยมันอิงจากยุโรปและศาสนาคริสต์เป็นหลัก พอเราสวมแว่นตาของนักมนุษยวิทยา แล้วมองข้ามวัฒนธรรมไปดูซีกโลกอื่น เราจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เต็มไปหมดเลยครับ ใช่ค่ะ เพราะจากข้อมูลที่เราศึกษามาอย่างของศาสนายิวนะคะตำแหน่งยืนเขาจะสลับกันเลยนะคะ เจ้าบ่าวจะยืนซ้าย ส่วนเจ้าสาวจะอยู่ทางขวาของเจ้าบ่าวค่ะ เอ้าทำไมล่ะครับ ชาวยิวเขาถนัดซ้ายกันหรือเขาไม่ต้องใช้ดาบ ไม่เกี่ยวกับการใช้ดาบเลยค่ะ แต่เป็นเรื่องของความหมายทางศาสนาล้วนๆเลย ในพิธีแต่งงานของชาวยิวเขามีรากฐานความเชื่อมาจากคัมภีร์ไบเบิลสดุดี 45 ข้อ 9 ที่มีท่อนหนึ่งบอกว่า At thy right hand does the queen stand หรือพระราชินีประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ ดังนั้นในงานแต่งเจ้าสาวจึงถูกยกย่องให้เป็นเสมือนราชินี และได้ยืนในตำแหน่งที่ทรงเกียรติที่สุด คือด้านขวาของเจ้าบ่าวนั่นเองค่ะ ดูโรแมนติกและให้เกียรติผู้หญิงมากเลยนะ โห ลึกซึ้งมากๆเลยครับ เปลี่ยนจากสายบูมาเป็นสายโรแมนติกเฉยเลย แล้วของฝั่งเอเชียเราล่ะครับ อย่างของจีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ของจีนนี้ยิ่งน่าสนใจเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าหนานจั่วหนือโย่ไหมคะ มันแปลตรงตัวเลยว่าชายซ้าย ผู้หญิงขวา วัฒนธรรมจีนให้ผู้ชายอยู่ซ้าย ผู้หญิงอยู่ขวานะคะ ซึ่งรวมไปถึงพิธียกน้ำชาด้วยนะคะ เจ้าบ่าวจะคุกเข่าซ้าย เจ้าสาวคุกเข่าขวา อันนี้มาจากหลักฮวงจุ้ยหรือหยินหยางหรือเปล่าครับ เป๊ะมากค่ะ ในปรัชญาจีนตำแหน่งด้านซ้ายเชื่อมโยงกับพลังหยาง ซึ่งหมายถึงความสว่าง พระอาทิตย์ พลังอำนาจและผู้ชาย ส่วนด้านขวาเชื่อมโยงกับพลังหยิน หมายถึงความอ่อนโยน พระจันทร์และผู้หญิงค่ะ ต่างจากฝั่งตะวันตกที่มองว่าด้านขวาคืออำนาจ แต่จีนเขามองว่าซ้ายคืออำนาจค่ะ โอ้โห นี่เลยครับที่เขาเรียกว่า cultural momentum หรือแรงเหวี่ยงทางวัฒนธรรม สิ่งที่เราคิดว่าเป็นกฎเหล็กตายตัวในวัฒนธรรมหนึ่ง อาจจะไม่มีความหมายเลยในอีกวัฒนธรรมหนึ่งเลยนะครับ อย่างพิธีแต่งงานของอิสลามก็ไม่ได้มีข้อกำหนดเรื่องซ้ายขวาในหน้าแท่นพิธีแบบตายตัวเลยครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกและธรรมเนียมท้องถิ่นมากกว่าครับ ใช่เลยค่ะ แล้วนอกจากเรื่องตำแหน่งยืนแล้วมันยังมีเรื่องของการสวมแหวนด้วยนะคะ ปกติเราจะคุ้นว่าแหวนแต่งงานต้องสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนี้ผมรู้ มันมาจากความเชื่อโบราณที่เรียกว่า Vena Amoris หรือเส้นเลือดแห่งความรัก ที่เชื่อว่าเส้นเลือดจากนิ้วนางข้างซ้าย จะวิ่งยิงตรงเข้าสู่หัวใจเลยครับ ถูกครึ่งเดียวค่ะ ตำนานน่ะใช่ แต่ในทางกายวิภาคศาสตร์มันไม่มีเส้นเลือดพิเศษที่วิ่งตรงไปหัวใจจากนิ้วนางข้างซ้ายหรอกนะคะ แต่ที่พีคคือในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ได้สวมแหวนแต่งงานมือซ้ายกันนะคะ เช่นรัสเซีย กรีซ โคลอมเบีย อินเดีย หรือประเทศที่นับถือคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ค่ะ เขาจะสวมแหวนแต่งงานที่มือขวาค่ะ เพราะเขามองว่ามือขวาคือ hand of blessing หรือมือที่ได้รับพรจากพระเจ้า เป็นมือที่ใช้สาบานและทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ โอ้เปิดโลกมากๆเลยครับ หรือแม้แต่ที่เยอรมนีนะครับ ตอนมั่นสวมนิ้วซ้าย พอแต่งปุ๊บ ย้ายแหวนมาสวมนิ้วขวาเลย เพื่อประกาศสถานะการเป็นคู่ชีวิตอย่างสมบูรณ์ครับ ฟังมาทั้งหมดนี้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะธรรมเนียมหลายๆ อย่างที่เราทำกันมาจนมองเป็นความสวยงาม มันมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เสมอเลยค่ะ บางอันก็แอบดาร์กบางอันก็โรแมนติกมากๆเลย นักวิชาการเขาเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า fossil behaviors หรือ fossil พฤติกรรมครับ คือพฤติกรรมบางอย่างที่เหตุผลดั้งเดิมของมันได้สูญหายหรือตายไปนานแล้ว เช่น การพกดาบเข้าโบสถ์เพื่อรอฟันคน แต่รูปแบบการกระทำนั้นยังคงถูกสืบทอดและแช่แข็งเอาไว้ จนกลายมาเป็นธรรมเนียม พิธีกรรม มารยาททางสังคม และจบลงที่เรื่องของความสวยงามในการถ่ายรูปในที่สุดครับ ใช่เลยค่ะ อย่างรู้วิทยาการใหม่ๆ หรือผลสำรวจคู่รักยุคใหม่ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z หรือ Millennial เนี่ย เกือบ 70% เลยนะคะ ที่บอกว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับการสะท้อนความเป็นตัวเองมากกว่าจะทำตามประเพณีเป๊ะๆ ยิ่งเป็นงานแต่งงานของคู่รักเพศเดียวกัน หรือ LGBTQ+ เนี่ย ยิ่งทำให้กรอบของคำว่าชายต้องยืนนี่หญิงต้องยืนนั่น หรือ Best Man ต้องเป็นผู้ชาย Bridesmaid ต้องเป็นผู้หญิง ถูกทลายลงไปหมดเลยค่ะ ถูกวันนี้เจ้าสาวอยากจะยืนฝั่งขวาเพราะว่ามุมที่ถ่ายรูปสวยกว่า หรือเพราะลมพัดไปทั้งนั้นแล้วผงไม่ปิดหน้า ก็ทำได้เลยครับ ไม่มีอัศวินถือดาบพุ่งมาชิงตัวแล้ว
สิ่งที่สำคัญที่สุดของงานแต่งงานไม่ใช่การยืนให้ถูกข้าง แต่คือการที่เราเลือกคนที่ยืนอยู่ข้างเราต่างหากครับ จบหล่อมากเลยค่ะคุณ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ภายใต้ชุดแต่งงานสีขาวและดอกไม้สวยๆ มันมีประวัติศาสตร์ มีจิตวิทยา และมีพัฒนาการของมนุษย์ซ่อนอยู่เสมอเลยค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป